สวัสดีค่ะเรื่องเล่าจากห้องพระในวันนี้ขอนำเสนอประวัติโดยย่อของหลวงปู่ทวดภริยะแห่งทักษิณนครนะคะหลวงปู่ทวดค่ะหรือพระราชมุนีสามีรามคุณูปมาจารย์เกิดเมื่อเดือน4ปีมะโรงตรงกับวันศุกร์ที่3 มีนาคมพศ2125บิดาชื่อนายหูมารดาชื่อนางจันซึ่งเป็นทาสในเรือนเบี้ยของกหบดีนามว่าปานนามเดิมของท่านคือปู่เนื่องจากเกิดมาในขณะที่บิดามารดาอายุมากแล้วท่านเกิดที่บ้านสวนจันทร์ตำบลชุมพลอำเภอสถิงพระจังหวัดสงขลาขณะเกิดมีเหตุอัศจรรย์คือมีฟ้าร้องฟ้าผ่าแผ่นดินสะเทือนเลื่อนลั่นเสมือนว่าผู้มีบุญญาธิการมาเกิดเมื่อนางจันออกจากการอยู่ไฟเนื่องจากการคลอดบุตรจึงได้พาลูกน้อยพร้อมด้วยสามีออกไปยังทุ่งนาเพื่อช่วยกันเก็บเกี่ยวข้าวให้แก่เจ้าของบ้านที่พลอยอาศัยอยู่ด้วยครั้นถึงทุ่งนาก็เอาผ้าผูกบนต้นเม่าและต้นว้าซึ่งเกิดขึ้นใกล้อยู่ให้ลูกเอาไว้นอนและทั้งสองก็พากันลงนาเกี่ยวข้าวต่อไปขณะที่สองสามีภรรยากำลังเก็บเกี่ยวข้าวอยู่นั้นนางจันเหลียวมองมาที่เปปรากฏว่ามีงูบองหลาตัวใหญ่ขดรวบรัดเปที่เจ้าปู่นอนอยู่นายหูและนางจันตกใจหวิดร้องโวยวายเพื่อนบ้านที่เกี่ยวข้าวอยู่ใกล้เคียงก็รีบพากันวิ่งมาดูแต่ไม่มีใครกล้าทำอะไรเพราะเมื่อเข้าใกล้งูก็จะผงกศีรษะสูงส่งเสียงขู่คำรามดังอย่างน่ากลัวฝ่ายนายหูและนางจันเป็นคนตั้งมั่นในบุญกุศลยืนนิ่งพิจารณาอยู่สักครู่เห็นว่าประหลาดนักเพราะงูไม่ได้ทำอันตรายกับบุตรน้อยเลยจึงสงสัยว่างูตัวนี้น่าจะเกิดมาจากเทพนิมิตบันดาลคิดดังนั้นจึงพากันหาดอกไม้เก็บรวงข้าวเผาเป็นข้าวตอกนำมาบูชาและกราบไหว้งูใหญ่พร้อมด้วยกล่าวคำสัตย์อธิษฐานขอให้ลูกน้อยปลอดภัยเพียงชั่วครู่งูก็คลายขนดลำตัวออกจากเปลอันตรธานหายไปในทันทีนายหูและนางจันและเพื่อนๆพากันเข้าไปดูทารกที่เปลปรากฏว่าเจ้าปู่ยังนอนหลับเป็นปกติอยู่แต่มีดวงแก้วดวงหนึ่งวางอยู่ที่คอแก้วดวงนั้นมีแสงรุ่งเรืองเป็นรัศมีหลากหลายสองสามีภรรยาจึงเก็บรักษาไว้ขหบดีปานเจ้าของบ้านทราบความจึงได้ขอแก้วดวงนั้นไว้เป็นกรรมสิทธิ์นายหูและนางจันจึงจำใจมอบให้ต่อมาไม่นานก็เกิดวิปริตให้ได้รับความเจ็บไข้ทุกข์แก่คณบดีปานจนไม่มีทางรักษาแก้ได้ในที่สุดข้าบดีปานจึงคิดว่าเหตุร้ายที่เกิดขึ้นครั้งนี้คงเป็นเพราะยึดดวงแก้วไว้จึงตัดสินใจคืนดวงแก้วให้สองสามีภรรยาไปหลังจากนั้นภายในบ้านและครอบครัวของข้าบดีปานก็อยู่เย็นเป็นสุขตามปกติขณะที่นายหูและนางจันได้ครอบครองแก้ววิเศษอยู่นั้นปรากฏว่าเจ้าของบ้านก็มีความเมตตาสงสารใช้งานไม่หนักทำมาหาเลี้ยงชีพก็เจริญรุ่งเรืองขึ้นเป็นลำดับอยู่สุขสบายตลอดมาจนกระทั่งปีพ.ศ. 2132เมื่อเจ้าปู่อายุได้ประมาณ7ปีบิดามารดาจึงนำไปฝากไว้เป็นศิษย์วัดเพื่อให้เล่าเรียนหนังสือที่วัดดีหลวงซึ่งอยู่ใกล้ๆบ้านขณะที่สมภารจวงลุงของเจ้าอาวาสอยู่มีเจ้าปู่เป็นคนเฉลียวฉลาดหัวดีและเรียนเก่งสามารถเรียนภาษาของภาษาไทยได้อย่างรวดเร็วยิ่งกว่าเพื่อนคนใดในชั้นเรียนครั้นเมื่ออายุ15ปีสมภารจวงจึงบรรพชาให้สามเณรตอนที่ท่านบวชเป็นสามเณรนี้เองบิดาจึงให้ดวงแก้วที่เป็นของประจำตัวมาต่อมาสมภารจวงได้นำท่านไปฝากกับพระครูสัตธรรมรังสีให้เรียนหนังสือมูกัจจายณวัดศรีหยั่งปัจจุบันคือวัดศรีกู่หยั่งอำเภอระโนดสามเณรปู่มีสติปัญญาเฉลียวฉลาดสอนนิสัยปราดมาแต่กำเนิดศึกษาเล่าเรียนไม่นานก็สำเร็จเป็นที่ชื่นชมของอาจารย์เป็นอย่างมากเมื่อสามเณรปู่เรียนจบแล้วจึงกราบลาพระอาจารย์ไปเรียนต่อยังสำนักพระครูกาเดิมวัดศรีเมืองนครศรีธรรมราช
เมื่ออายุครบบวชพระครูกาเดิมผู้เป็นอาจารย์จัดการอุปสมบทให้เป็นภิกษุในพระพุทธศาสนาทำการญัตติอุปสมบทให้ฉายาว่าสามีราโมณที่คลองแห่งหนึ่งโดยเอาเรือสีลำมาเทียบขนานทำเป็นแพทำญัตติซึ่งในช่วงเวลาต่อมาคลองแห่งนี้มีชื่อเรียกกันว่าคลองท่าแพจวบจนกระทั่งบัดนี้พระภิกษุปู่ศึกษาเรียนธรรมอยู่สำนักพระครูกาเดิมเป็นเวลา3 ปีก็จบชั้นธรรมบทบริบูรณ์จึงกราบลาพระอาจารย์กลับสู่ภูมิลำเนาเดิมโดยขอโดยสารเรือสำเภาของนายอินลงเรือที่ท่าเมืองจะทิ้งพระมุ่งหน้าไปที่จังหวัดพระนครศรีอยุธยาที่อำเภอนครหลวงเพื่อจะศึกษาเล่าเรียนเพิ่มเติมเมื่อถึงเมืองนครศรีธรรมราชนายอินเจ้าของเรือได้นิมนต์ขึ้นบกให้ไปนมัสการพระบรมธาตุตามประเพณีชาวเรือเดินทางไกลซึ่งได้ปฏิบัติกันมาแต่การก่อนๆเพื่อขอความสวัสดีต่อการเดินทางทางทะเลแล้วพากันลงเรือสำเภาที่คลองท่าแพเดินทางมา3 วัน 3 คืนวันหนึ่งท้องฟ้าเกิดวิปริตเกิดพายุฝนตกมืดฟ้ามัวดินคลื่นคะนองเรือแล่นต่อไปไม่ได้จึงลดใบทอดสมอสู้คลื่นสู้ลมอยู่ถึง3 วัน 3 คืนจนพายุสงบเงียบลงเป็นปกติดังเดิมแต่เหตุการณ์บนเรือสำเภานั้นเกิดความเดือดร้อนมากเพราะน้ำจืดที่ลำเลียงกันมาหมดลงคนเรือไม่มีน้ำจืดดื่มและหุงต้มอาหารนายอินเจ้าของเรือก็เป็นเดือดเป็นแค้นกล่าวหาว่าเพราะพระภิกษุปู่พลอยอาศัยมาจึงทำให้เกิดเหตุร้ายขึ้นซึ่งตนไม่เคยประสบเหตุเช่นนี้มาก่อนเลยเขาก็ได้ไล่พระภิกษุปู่ลงเรือโดยให้ลูกเรือนำไปขึ้นฝั่งหมายจะปล่อยท่านให้ไปตามยถากรรมขณะที่พระภิกษุปู่นั่งอยู่ในเรือเล็กท่านได้ยื่นเท้าลงเหยียบน้ำทะเลแล้วบอกให้ลูกเรือคนนั้นตักน้ำขึ้นมาดื่มดูก่อนปรากฏว่าน้ำทะเลที่เค็มจัดตรงนั้นแปรสภาพเป็นน้ำที่มีรสจืดสนิทลูกเรือคนนั้นจึงบอกให้ไปขึ้นบนเรือใหญ่เพื่อให้เพื่อนทราบพวกกราสีบนเรือจึงพากันตักน้ำทะเลตรงนั้นขึ้นมาไปดื่มแก้กระหายและพาการอัศจรรย์ใจในอภินิหารของพระภิกษุหนุ่มรูปนี้ยิ่งนักความทราบถึงนายอินเจ้าของเรือจึงได้ดื่มน้ำพิสูจน์ดูปรากฏว่าน้ำทะเลที่จืดนั้นมีบริเวณจำกัดอยู่วงกลมบริเวณเท่าล้อเกวียนนอกนั้นเป็นน้ำเค็มตามธรรมชาติของทะเลจึงได้สั่งให้ลูกเรือตักบริเวณนั้นบรรจุภาชนะไว้บนเรือจนเต็มนายอินและลูกเรือได้ประจักษ์ในพินิหารของพระภิกษุปู่ก็เกิดความหวาดวิตกภัยพิบัติที่ตนได้กระทำไว้ต่อท่านจึงได้นิมนต์ให้ท่านขึ้นบนเรือใหญ่แล้วพากันกราบไหว้ขอขมาโทษตามที่ตนได้กล่าวคำหยาบคายต่อท่านมาแล้วและถอนสมอใช้ใบแล่นเรือต่อไปเป็นเวลาหลายวันหลายคืนกล่าวถึงประเทศลังกาอันมีพระเจ้าวัตตคามินีครองราชย์เป็นเจ้าแผ่นดินมีความประสงค์จะได้กรุงศรีอยุธยาไว้ใต้พระบรมเดชานุภาพแต่พระองค์ไม่ประสงค์จะก่อสงครามให้เกิดการรบราฆ่าฟันให้ประชาชนฆ่าแผ่นดินเดือดร้อนจึงได้มีนโยบายอย่างหนึ่งที่จะสามารถเอาชนะประเทศอื่นๆโดยการท้าพนันพระองค์ตรัสสั่งให้พนักงานพระคลังเบิกจ่ายทองคำในท้องพระคลังหลวงมอบให้แก่นายช่างทองไปจัดการหลอมหล่อเป็นอักษรเท่าใบมะขามจำนวน 84,000 เมล็ดแล้วมอบให้แก่พราหมณ์ผู้เฒ่า7 คนพร้อมด้วยข้าวของอันมีค่าบรรทุกลงเรือสำเภา7 ลำพร้อมด้วยพระราชสารให้แก่พราหมณ์ทั้ง7นำลงเรือไปยังกรุงศรีอยุธยาเมื่อเรือสำเภาจอดท่ากรุงศรีอยุธยาเรียบร้อยแล้วพราหมณ์ทั้ง7จึงได้พากันเข้าเฝ้าสมเด็จพระมหาธรรมราชาและถวายสารสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวแห่งอาณาจักรไทยทรงอ่านพระราชสารความว่าพระเจ้ากรุงลังกาขอท้าพระองค์ให้ทรงแปลพระธรรมในเมล็ดทองคำนั้นและเรียบเรียงลำดับให้เสร็จภายใน7 วันถ้าหากแปลและเรียบเรียงได้ทันตามกำหนดพระเจ้ากรุงลังกาจะขอถวายข้าวของอันมีค่าทั้ง7 เรือสำเภาและบรรณาการแก่พระราชาแห่งราชอาณาจักรไทยแต่ถ้าพระองค์ทำไม่ได้ตามกำหนดขอให้พระองค์จัดการถวายดอกไม้เงินดอกไม้ทองส่งเป็นบรรณาการแก่กรุงลังกาทุกๆปีตลอดไป
ซึ่งพระองค์ทรงทราบพระราชสารอันมีข้อความดังนั้นจึงทรงจัดให้นายศรีถนนชัยสังฆการีเขียนประกาศนิมนต์พระราชาคณะและพระภิกษุสงฆ์ผู้ทรงคุณวุฒิทั่วประเทศให้เข้ามาแปลธรรมในพระมหานครให้ทันตามกำหนดเมื่อประกาศไปแล้วเป็นเวลา6 วันก็ไม่มีใครสามารถแปลเรียบเรียงเมล็ดทองคำนั้นได้กระทั่งศรีถนนชัยไปพบพระภิกษุปู่ที่วัดราชานุวาสได้สนทนาธรรมกันครู่หนึ่งศรีถนนชัยจึงได้นิมนต์ท่านให้เข้าเฝ้าหน้าที่ประชุมสงฆ์ขณะที่พระภิกษุปู่ถึงประตูหน้าวิหารท่านย่างก้าวขึ้นไปยืนเหยียบบนก้อนหินศิลาแรงได้หักออกเป็น2 ท่อนด้วยอำนาจอภินิหารอัศจรรย์ยิ่งนักเมื่อเข้าไปในพระวิหารพระมหากษัตริย์ตรัสสั่งให้พนักงานปูพรมให้ท่านนั่งในที่อันสมควรแต่ก่อนที่ท่านจะเข้านั่งที่แปลพระธรรมนั้นท่านได้แสดงอาการกิริยาเป็นปัญหาธรรมต่อหน้าพราหมณ์ทั้ง7คือท่าแรกท่านนอนลงในท่าสีหสายญาติแล้วลุกขึ้นมาทรงกายตรงแล้วก็เถิบไปข้างหน้า5 ทีแล้วลุกขึ้นเดินเข้าไปนั่งในที่อันสมควรพราหมณ์เฒ่าทั้ง7เห็นท่านแสดงกริยาเช่นนั้นก็พากันหัวเราะและดูหมิ่นท่านจึงหัวเราะแล้วถามพราหมณ์ว่าประเทศชาติบ้านเกิดเมืองนอนของท่านไม่เคยพบกริยาเช่นนี้บ้างหรือพราหมณ์เฒ่าฉงนใจนิ่งอยู่ต่างนำบาตรในเมล็ดทองคำเข้าประเคนท่านทันทีซึ่งพระภิกษุรับประเคนบาตรจากมือพราหมณ์มาแล้วท่านก็นั่งสงบจิตที่ฐานแต่ในใจครั้นแล้วท่านก็คว่ำบาตรเททองเรี่ยราดลงบนพรมและนั่งคุยกับพราหมณ์ตามปกติโดยอำนาจบารมีอภินิหารของท่านเทพเพดาจึงโดนบันดาลให้เรียงเมล็ดทองคำตามลำดับตัวอักษรเรียบร้อยชั่วครู่ท่านก็เหลียวกลับมาลงมือเรียบเรียงและแปลเมล็ดอักษรทองคำจำนวน 84,000 เมล็ดเป็นลำดับโดยสะดวกและไม่ติดขัดประการใดเลยขณะที่พระภิกษุปู่เรียงและแปลอักษรไปได้มากแล้วปรากฏว่าเมล็ดทองคำตัวอักษรขาดหายไป7 ตัวคือสังวิทาปุกะยะปะท่านจึงทวงถามเอาที่พราหมณ์ทั้ง7ยอมจำนนจึงประเคนเมล็ดทองคำที่ตนซ่อนไว้ให้แก่ท่านโดยทันทีพระภิกษุปู่ได้แปลพระไตรปิฎกในเมล็ดทองคำสำเร็จบริบูรณ์สามารถเอาชนะพราหมณ์ได้ในที่สุดและทันใดนั้นก็มีเสียงปีพาทย์ก็ประโคมพร้อมประชาชนโห่ร้องต้อนรับชัยชนะเสียงดังสนั่นหวั่นไหวทั่วพระนครศรีอยุธยาเป็นการฉลองชัยสมเด็จพระมหาธรรมราชาทรงโสมนัสยิ่งนักจึงโปรดเกล้าให้ดำรงสมณศักดิ์พระราชทานนามว่าพระราชมณีสามีรามคุณูปมาจารย์ท่านจำพรรษาอยู่ณวัดราชานุวาสเพื่อศึกษาและปฏิบัติธรรมเป็นระยะเวลาหลายปีด้วยความสงบร่มเย็นเป็นสุขตลอดมาล่วงเลยมานานหลวงปู่ทวดจึงเข้าเฝ้าถวายพระพรทูลลาเพื่อกลับภูมิลำเนาเดิมพระองค์ได้ทรงพระราชทานอนุญาตตามความปรารถนาและท่านได้เดินทางกลับแล้วมาทุดงโปรดสัตว์เรื่อยมาจนถึงหัวลำพูใหญ่ในอำเภอหัวไซซึ่งในเวลานั้นเป็นสถานที่ที่มีหาดทรายขาวสะอาดต้นลำพูแผ่กิ่งก้านสาขาร่มรื่นเย็นสบายท่านจึงอาศัยพักแรมอยู่ใต้ต้นลำพูนั้นทำสมาธิวิปัสสนาประชาชนในถิ่นนั้นได้พร้อมใจกันมากราบไหว้บูชาและฟังท่านแสดงธรรมอันเป็นหลักสมควรของการปฏิบัติของพระพุทธศาสนาต่อมาประชาชนเพิ่มความเลื่อมใสศรัทธาแรงกล้าจึงพร้อมใจกันสร้างศาลาขึ้น1 หลังและเมื่อท่านจากไปศาลาหลังนี้เกิดเป็นศาลาศักดิ์สิทธิ์ประชาชนชาวบ้านใกล้เคียงจึงชวนกันมาทำพิธีสมโภชศาลาศักดิ์สิทธิ์เพื่อระลึกถึงท่านถือเอาวันพฤหัสบดีเป็นวันทำพิธีชักชวนกันมาทำขนมโคมาบวงสรวงสมโภชทุกๆวันพฤหัสกลายเป็นประเพณีจบทั้งถึงปัจจุบันนี้เมื่อท่านได้เดินทางมาถึงวัดพัทธสิงห์บรรพตพโคประชาชนพากันแซ่ซ้องสาธุการต้อนรับท่านเป็นการใหญ่และพร้อมใจขนานนามท่านว่าสมเด็จเจ้าพโคชื่อวัดก็ย่อสั้นลงมาว่าวัดพระโคกระทั่งปัจจุบัน
หลังจากที่หยุดพักผ่อนนานพอสมควรหลวงปู่ทวดสังเกตว่าปูยชนียสถานและกุฏิวิหารเก่าแก่ชำรุดทรุดโทรมลงไปมากควรจะบูรณะซ่อมแซมเสียใหม่ท่านจึงเดินทางไปยังกรุงศรีอยุธยาเพื่อเข้าเฝ้าสมเด็จพระมหาธรรมราชาอีกวาระหนึ่งเพื่อทูลความปรารถนาที่จะบูรณะและปฏิสังขรณ์วัดแห่งนั้นให้พระองค์ทรงทราบครั้นทราบจุดประสงค์ก็ทรงศรัทธาเลื่อมใสร่วมอนุโมทนาด้วยจึงตรัสสั่งให้พระเอกาทศรสพระเจ้าลูกยาเธอจัดการเบิกเงินในท้องพระคลังหลวงมอบถวายและจัดหาศิลาแรงบรรทุกลงเรือสำเภา7 ลำพร้อมด้วยนายช่างหลวงหลายนายมอบหมายให้ท่านนำกลับไปดำเนินงานตามความปรารถนาท่านได้ทำการบูรณะปฏิสังขรณ์ซ่อมแซมและปลูกสร้างวัดพัทธสิงห์บรรพตพโคอยู่เป็นเวลานานหลายปีจึงสำเร็จบริบูรณ์หลวงปู่ทวดหรือสมเด็จเจ้าพระโคได้เข้าเฝ้าสมเด็จพระมหาธรรมราชายังกรุงศรีอยุธยาอยู่หลายครั้งความเลื่อมใสเคารพของพระองค์ต่อท่านหลวงปู่ทวดก็เพิ่มมากขึ้นเรื่อยๆและครั้งล่าสุดทรงพระกรุณาพระราชทานที่ดินถวายแด่ท่านเป็นกัลปนาขึ้นแก่วัดพัทธสิงห์บรรพตพโคจำนวน90 ฟ้อนพร้อมด้วยประชาราษฎรที่อาศัยอยู่ที่ดินที่นั้นมีอาณาเขตติดต่อกันโดยถือเอาวัดพัทธสิงห์บรรพตพโคเป็นศูนย์กลางดังนี้ทางทิศเหนือตั้งแต่แหลมชุมพุกเข้ามาทางทิศใต้ตั้งแต่แหลมสนเข้ามาทางทิศตะวันออกจดทะเลจีนเข้ามาทางทิศตะวันตกจดทะเลสาบเข้ามาหลังจากหลวงปู่ทวดกลับจากกรุงศรีอยุธยาท่านได้จำพรรษาอยู่ณวัดพระโคอยู่มาวันหนึ่งท่านถือไม้เท้าศักดิ์สิทธิ์ประจำตัวออกจากวัดมุ่งหน้าเดินทางไปยังฝั่งทะเลจีนขณะที่ท่านเดินเล่นลับอากาศทะเลอยู่นั้นได้มีเรือโจรสลัดจีนแล่นเลียบชายฝั่งมาพวกโจรสลัดจีนเห็นท่านยืนอยู่คิดว่าเป็นคนประหลาดเพราะท่านครองสมณเพศพวกโจรจึงแวะขึ้นฝั่งเพื่อหวังจะนำตัวท่านลงเรือไปเมื่อโจรสลัดออกจากฝั่งไม่นานเหตุมหัศจรรย์ก็เกิดขึ้นคือเรือลำนั้นจะแล่นต่อไปไม่ได้ต้องหยุดนิ่งอยู่กับที่พวกโจรสลัดพยายามแก้ไขจนหมดความสามารถเรือก็ยังไม่เคลื่อนที่จึงได้จอดเรือนิ่งอยู่ณที่นั้นเป็นเวลาหลายวันหลายคืนที่สุดน้ำจืดที่ลำเลียงมาบริเวณในเรือก็หมดลงจึงขาดน้ำดื่มการหุงต้มอาหารต่างพากันเดือดร้อนกระวนกระวายใจด้วยกระหายน้ำเป็นอย่างยิ่งท่านสังเกตเห็นความเดือดร้อนของพวกเรือถึงขั้นที่สุดจึงเหยียบกาบเรือให้ตะแคงค่อยๆยื่นเท้าเหยียบลงพื้นผิวทะเลทั้งนี้ย่อมไม่พ้นความสังเกตของพวกจีนไปได้เมื่อท่านยกเท้าขึ้นจากผิวทะเลแล้วก็สั่งให้พวกโจรสลัดตักน้ำตรงนั้นขึ้นมาชิมดูพวกจีนแม้ไม่เชื่อก็ต้องจำลองทำและไม่มีทางใดที่จะช่วยตัวเองได้แล้วแต่ปรากฏว่าน้ำทะเลที่เค็มจัดตรงนั้นแปลสภาพเป็นน้ำจืดซึ่งเป็นที่น่าอัศจรรย์ยิ่งนักพวกโจรสลัดจีนได้ประจักษ์ในคุณอภินิหารของท่านเช่นนี้จึงพากันหวาดเกรงภัยจะเกิดขึ้นแก่เขาจึงพากันกราบขอขมาโทษท่านและพาท่านล่องเรือส่งกลับขึ้นฝั่งต่อไปหลวงปู่ทวดครองสมณเพศโดยเป็นที่พึ่งของเหล่าประชาราษฎรให้มีความร่มเย็นเป็นสุขช่วยเหลือคนเจ็บไข้ได้ทุกข์เทศนาสั่งสอนธรรมของพระพุทธองค์ประดุจล่มโพร่มไทรของปวงพุทธศาสนิกชนตลอดมาจนกระทั่งเข้าวัยชราท่านได้กลับมาจำพรรษาที่วัดพระโคบ้านเกิดของท่านและสั่งเสียกับลูกศิษย์ว่าเมื่อท่านมรณภาพให้นำพระศพไว้กับที่วัดช้างให้ตำบลโคกโพจังหวัดปัตตานีซึ่งต่อไปวันข้างหน้าจะเป็นสถานที่ท่องเที่ยวอยู่มาไม่นานหลวงปู่ทวดก็ละสังขารด้วยโรคชราในปลายรัชกาลของสมเด็จพระนารายมหาราชตรงกับวันที่6 มีนาคมพุทธศักราช 2225 สี่รวมอายุของท่านได้100 ปี 80 พรรษาคณะศิษย์ได้ทำการจัดการที่ท่านสั่งไว้ทุกประการแม้หลวงปู่ทวดจะมรณภาพไปแล้วแต่เรื่องราวอัศจรรย์ที่เกี่ยวกับท่านก็ยังปรากฏขึ้นเรื่อยๆในปัจจุบันประชาชนทั่วไปรู้จักท่านในนามของหลวงปู่ทวดเหยียบน้ำทะเลจืดคำสอนของหลวงปู่ทวดที่ฝากไว้กับลูกหลานมีดังนี้คืนหนึ่งก็ดีวันหนึ่งก็ดี
ควรให้มีเวลาว่างสัก5 นาทีหรือ10 นาทีไม่ติดต่อกับใครให้นั่งเฉยๆคิดถึงเหตุการณ์ที่เราทำไปในแต่ละวันว่าที่เราทำไปนั้นเป็นอย่างไรคือให้ปลีกตัวมีเวลาเป็นของตัวเองบ้างคิดเอาแต่เรื่องของตัวอย่าไปคิดเรื่องของคนอื่นเพราะมนุษย์เราส่วนมากทุกวันนี้มักจะเอาแต่เรื่องของคนอื่นมาคิดไม่ค่อยคิดเรื่องของตัวเองพูดมากเสียมากพูดน้อยเสียน้อยไม่พูดไม่เสียนิ่งเสียโพธิสัตว์ขอบคุณค่ะสำหรับการรับฟังขอบคุณสำหรับการกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ติดตามเพื่อรับฟังเรื่องเล่าจากห้องพระใน EP ถัดไปบุญรักษาทุกท่านนะคะสวัสดีค่ะ